กับปัญญาการนักว่าหรือว่าพายุลงลาวอันนี้หรือว่าแรงในวันนี้แรงว่าลาวช่องวันจรบัดลุงป่าวนวันยังไม่ลมอันนี้ยังลมเลยได้กับพี่น้องวันนี้เมื่อวันลงมารอบนึงแล้ววันนี้ลงลาวป่าวนช่องวันจรเลยพายุอันนี้ต้นยางเองเรียบร้อยแล้วกลางเพลงกลางมาตันได้เบิกหน้าอย่างอ้อนเรียบร้อยนี่ครับสภาพพายุเอาเถอะช่องวันจรป่าบนโดน2 วันซ้อนเลยประจำมาเลยจ้าในวันนี้หรือว่าบ๊อบวันนี้นักว่าเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยพายุ